ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางจะเป็นการแนะนำเส้นทางจากสถานีรถไฟละแมไปยังหาดละแมหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 4-5 นาทีก็จะห่างกันโดยประมาณก็คือ3 กิโลเมตรนิดหน่อยอาจจะไม่ถึงครึ่งนะครับทีนี้เราก็ไปดูกันนะครับจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะง่ายถึงง่ายมากนะครับเลี้ยวแค่ครั้งเดียวนะครับก็จะเห็นเป็นถนนเส้นตรงไปเรื่อยๆถูกต้องนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นตลาดเก่าฝั่งตะวันออกนะครับเป็นตลาดฝั่งตะวันออกเป็นตลาดฝั่งตะวันออกก็จะตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เรียกว่าไม่จะสดใส
ครับหาดละแมอีก500 เมตรก็จะอยู่ประมาณ500 เมตรครับ